วัสดีครับสวัสดีFCพ่อแม่พี่น้องสุขคนครับโกอีสานผ้าแดงมาแล้วครับผมมาพี่น้องมื้อนี้เต็มระบบพี่น้องก้อยขมพี่น้องแล้วก็มีจุนำด้วยพี่น้องนี่เป็นซอยจุอยู่กลางนี่อันนี้สิเป็นย่างรวมพี่น้องย่างรวมสิมีลิ้นพร้อมมีเสียพร้อมครับอันนี้พี่น้องอันนี้สิเป็นเห็นแก้วเด้อพี่น้องใส่กับแก้วเพี้ยขมแล้วก็สิมีอูเพี้ยน้ำพี่น้องมื้อนี้เอาแบบง่ายๆเด้อพี่น้องพอดีมีโอกาสซื้อมาได้พี่น้องซื้อเขาเจ้าเพิ่นเฮ็ดมาให้เลยชุดละ50 บาทบ่แพงเด้พี่น้องผมก็ว่าเอ้าเพิ่นเฮ็ดถูกแต่ว่าก็เลยลองเบิ่งพี่น้องอยู่ในโรงพยาบาลที่ผมมาพาลูกมารักษานี่ล่ะพี่น้องครับซื้ออันนี้ซื้อมา3ชุดละ50 บาทอันนี้ก็3ชุดแต่อันนี้ตั้งหากอันนี้ก็ชุดละ50 บาทพี่น้องครับฝากกันหน่อยพี่น้องกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามกันเพื่อเป็นกำลังใจให้โกอีสานผ้าแดกขอบคุณพี่น้องหลายๆครับที่จะติดตามรับชมโกอีสานผ้าแดกว่าสิเป็นในประเทศหรือว่าต่างประเทศครับที่คอยเติมกำลังใจตลอดมาขอบคุณหลายๆพี่น้องใส่กับบรรยากาศฝนตกลิ้นพี่น้องแต่ว่าส่วนสิได้กินโดนพี่น้องคิ้วยาวอีหลีซื้อไว้อย่างหนอคนคอหลับพี่น้องคนคอหลับอยู่ในนี่แหละศูนย์อาหารโรงพยาบาลเนี่ยพี่น้องโอ้ผมบอกว่าแบบนี้ก็มีตัวนี่ผมก็เลยลองมึงนะพี่น้องมันถือเป็นลักษณะแบบไหนมาดื้อจับของง่ายใบกับโซ่น้ำลูกน้ำหลานเจ้าที่เจ้าทางได้มือนี่กินใส่กับบรรยากาศฝนตกสีลิ้นเนี่ยจังไงแต่ว่าก็เอาจับของง่ายใบกับโซ่น้ำลูกน้ำหลานมาพี่น้องมาแซ่บๆเหมือนกันครับโอ้ยเอาลองจุก่อนเด้อพี่น้องเด้อมีหอดซอยจุชุดละ50 บาทไว้นี่ไหมเปิดซักตรวจคักพี่น้องมีผักไส้มาเด้อพี่น้องเด้อผักไส้ซื้อเพิ่นมาผักไส้หน่อยเขาไทยพี่น้องแซ่บอยู่ก่อนกินกลับเอารถขอไปพี่น้องเดี๋ยวไปกินดิบได้พี่น้องเด้อเบิ่งไปความบันเทิงก้อยผมก็แซ่บพี่น้องวันนี้ได้พักอันนี้มาน้ำเลือดพี่น้องพักกันหยาเพิ่นว่ามันมีแต่หนามมันกินได้บ่ล่ะก็เลยถามเพิ่นว่ากินได้เราลองเบิ่งเพิ่นว่ามันแม่นบ่ล่ะคือมีน้ำไหลบ่เคยกินจักเทื่อพี่น้องเขากันอยู่กับลับย่างรวมนี่สิมีความหอมพี่น้องผมว่าพอซื้อกินเด้ผู้ใดผ่านไปผ่านมาแวะไปอุดหนุนเลยเด้อพี่น้องเด้อแซ่บน้ำลาบแบบเหนียวๆเลยผักไส้ก็สิได้แต่ยอดมันน่ะเบิ่งเนาะผักกุเลือดพี่น้อง
พี่น้องมาซอยจุให้เบิ่งเนี่ยเอาเลยพี่น้องเด้อแบบนี้ก็ได้กันลองกูเปียกก่อนหมดละผมอำลำพี่น้องบ่คักเป็นไงพี่น้องแบบนี้มันก็คักบัดกินแก้วกับคักเกลือนพี่น้องเลยเป็นฟักนี่เหนียวดีแท้พี่น้องขูดเลยมีแนวกับคักพี่น้องเลยวนกับลิ้นแน่อยู่ย่างอันนี้พี่น้องแซ่บมันจะมีความหอมพี่น้องเพิ่นมักจังไงบุญปักเส้นหน่อยพี่น้องแสดงว่าเกิดอยู่น้ำหันขออภัยนี่หนังไผ่พร้อมนะเดี๋ยวนี้หายากพี่น้องชุดละ50 บาทเนี่ยหิวเขาก็หิวเขาพี่น้องไปนั่งถ่ายโอ้สวยสิได้คิ้วเงาพี่น้อง
ลูกไก่พดยื่นผักบุ้งบาดเลยว่ากินผักบุ้งกับลาบไปเลยเนาะโอ้คักเลยพี่น้องจับหยับต้มหมดท่านหมูแท้เลย มันมีน้ำไหมเนาะเนี่ยมีหอดงาไผ่หนึ่งเขากันดีพี่น้องกับหลับมะละหยอดมะละพี่น้องกินได้แต่หยอดมันกลางไม่แข็ง
อืมพร้อมใส่บักเขียใส่ผักคุณเลือดน้ำกูเพียบเลยยังสี่เป็นพี่น้องว่ามันโมเมนต์คุยหรอกเนี่ยเอื่นใบเอาพี่น้องว่าโอ้ได้หลายจนล้นถาดพี่น้องที่มีตับมีผายกิริ้วพี่น้องแบบสดเอาเลยมันนี่ซื้อเอาเลยพี่น้องแต่ว่าอะไรกินหลายคุ้มค่าคุ้มราคาอยู่เอาแต่ยอดเลยพี่น้องผมบัวซื้อมาหวานเปื่อยหรอกผมบัวหนาฝนเลยพวกพี่น้องมันเลยเปื่อย
ใส่เต็มระบบเลยพี่น้องเลยมีสุกอยางผักขาวน้ำคมกับผู้สู่ผักนี่พี่น้องผักนี่ขมกว่าว่างั้นคือบ่มีบุญยุ่งไหมปัดปนเนี่ยเรียวมาจะใส่บุบัติพี่น้องกับวายอยู่เบ้าโก้เจ้าก็ใส่แล้วเสียตัวเก่าแท้ ก็ยังดีเลยพี่น้องใส่เราก็ซักมาใส่อีกเก่าเลยพี่น้องเสียดายเขาก็ใส่ยังสันเบิดหลาพี่น้องกันที่บ้านเสียก็ใส่บ่แพงเลยพี่น้องใส่ตัวละ20 บาทถึง25 บาทย่างหลายซื้อน้ำตลาดนัดตลาดนัดบ้านสุกอยู่เบอร์พยัคฆ์กันละเจียพาต้มงามหลายพี่น้องใส่หมูสำนันเพราะผมมักแบบนั้นนะแต่ว่าพี่น้องก็ถามมาอยู่หรอกว่าเบ้าโกเจ้าคลิปก็มาลงเตี๋ยกินไม่ทุกมือเลยพี่น้องแต่ว่าแนวกินกะสิบวนมากเก่าคือเก่าแหละแต่ว่ากินไม่ทุกมือแนวกินมันหายากพี่น้องมันอยู่ในจังหวัดจังสิของแบบเนี่ยหาจังเดียวมันหายากพี่น้องเขาแนวกินง่ายๆแล้วเจ๊งอีกละเสียบดูพี่น้องแต่ว่าน้ำมันคมน้ำมันคมดอกน้ำมันแหลมหมดเลย
เจ้าขมอำล้ำคักเลยพี่น้องสื่อมาทีแรก ว่ามันสิได้หน่อยเด้อโอ้ยกินยังไงก็บ่อิ่มดอกมื้อนี้คิดว่าได้ในใจเจ้าของพี่น้องสิลองเบิ่งลาบตรงหา10 บาทมันสิได้หลายส่ำใดนะโอ้ได้หลายของเพิ่นอีหลีพี่น้องแสดงว่าเพิ่นเปิดฟาร์มเลี้ยงเองอ๋อพี่น้องก็ว่าอยู่เบาโก้มื้อนั้นเจ้าต้มอึ่งคือบ่เอาอั่นแบะท้องแบะหยังพี่น้องก็ว่าอยู่มันแม่นอยู่ติขันอึ่งฝนไหมฝนตกไหมเด้อพี่น้องมันออกมาปั๊บมันสิบ่ทันได้กินหยังเลยแต่แล้วแต่หม่องแต่พื้นที่ผู้ลางคนก็เอาออกเด้อพี่น้องแล้วแต่หม่องคือกันไอ้ท้องอึ่งสิบ่มีหยังต้มกินได้เลยแต่ว่าสำหรับบางคนก็เอาออกเด้อพี่น้องเด้อเพื่อความปลอดภัยเอาออกดีกว่าขันนึ่งฝน2ฝน3เราต้องเอาออกพี่น้องเพราะว่ามันได้กินเงี้ยแล้วอืมอืมเป็นไงบ้างเนาะ
กินซื้อก็แซ่บเนาะกินก่อนกันได้พี่น้องเด้อบาด ยุ่งเหยิงนกไปน้ำเนาะคิดว่าหยาบเลยตอนนี้ แม่นี่เดียวพอพี่น้องริมแล้วลุงกับกัดบาดเนี่ยโอ้ของแท้3 ตนพอเลยพี่น้องเด้อขันมันบ่หยำบ่ขาดเวลาย่อยมันยากพี่น้อง
คักคือเก่าพี่น้องแซ่บกินในซ้ำยิ้มเด้อพี่น้องเด้อกินเพื่ออยู่แน่นอนอ่ะ3 ตอนเนี่ยโอ้จังไรคือเสียบผักแซ่บเนี่ยเด้อเสียบลืมยิ้มพี่น้องแต่ว่าเหลียวไปอยู่3 ตอนยำบ่ขาดพี่น้องเครื่องบดทำงานหนักขนาดเลยครับสำหรับคลิปนี้เต็มระบบเด้อพี่น้องเด้อมีจุพร้อมมีก้อยน้ำแล้วก็สิมีย่างรวมพี่น้องจะเป็นลิ้นลักษณะก็จะเป็นลิ้นหมูพี่น้องเพราะว่าเป็นรวมนะรวมใส่กันมาอยากกินหลายอย่างนะก็เลยสั่งรวมแล้วก็สิมีเอ็นแก้วมาน้ำนี่อันนี้ซื้อมาจากตลาดตั้งหางเอามาต้มตั้งหากต้มบ่โดนบันไดพี่น้องมันก็เลยหย่ำบ่ขาดใช้กับบรรยากาศฝนตกยินยุงกับกัดพอยุงครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้สำนีเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องว่ากินเร็วๆเฮ็ดจังไดเนี่ยพี่น้องถามนะสิบอกสู่ฟังเด้อพี่น้องกินเร็วๆกับเมี่ยนของพี่น้องเก็บของเก็บอุปกรณ์ล้างให้เรียบร้อยเพราะว่าอย่างวันนี้บ่มีคนเฮ็ดให้พี่น้องนั่นเห็นบ่ต้องเฮ็ดเอาเองพี่น้องเฮ็ดเองกินเองพี่น้องถามว่าเฮ็ดเอาเองสิเบากว่าเฮ็ดเอาเองเด้อพี่น้องเฮ็ดเอาเองบางอย่างแต่ว่ามื้อนี้ซื้อเอาเองพี่น้องซื้อมาเองครับตัวที่ได้กินก็โดนข้างหิวเขานั่งจนว่าตาไหลครับสำหรับคลิปนี้คือเก่าเลยพี่น้องลำรวยๆครับช่วงนี้หน้าฝนครับดูแลสุขภาพจังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อครับคือเก่าเลยพี่น้องไปแล้วเด้อสวัสดีครับผม